ปลาดุกยักษ์อ่ะพี่น้องปลาดุกเผือกโอ้โหใหญ่มากๆเนี่ยตัว1กิโลเนี่ยไม่ได้ช่างดีใหญ่มากนะครับเนี่ยใหญ่ก็ฝ่ามือผมเองนี่ปลาดุกยักษ์ปลาช่อนก็ใหญ่นะครับได้ปลาก็นุ่ยปลาคอใหญ่โอ้โหปลาดุกเผือกใหญ่มากครับพี่น้องเนี่ยดูดิดูในกล้องเหมือนจะเล็กนะถ้าเห็นตัวจริงใหญ่มากๆนะฮะเนี่ยมึกใส่เบ็ดนะครับเนี่ยใส่เบ็ดเมื่อคืนคุณพ่อไปใส่มาตะเกาตะดาสตูจโมปลาดุกยักษ์นะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากเนี่ยได้ปลาดุกเผือกด้วยน่าจะท้องตัวนี้ดูทองมันใหญ่ดูทองใหญ่ๆเนี่ยปลาช่อนปลาคอได้สองตัวปลาคอใหญ่เนี่ยปลาดุกนาได้ตัวหนึ่งนอกนั้นมันจะปลาดุกยักษ์เลยเนี่ยโอ้โหกินเบ็ดนะครับพี่น้องเนี่ยลอยเบ็ดกินเบ็ดอู้ตัวใหญ่จริงๆหูนู่นู่ไปแล้วดูในกล้องเหมือนจะเล็กนะตัวใหญ่มากโอ้โหนานๆจะเจอปลาดุกเผือกเนี่ยปลาดุกเผือกปลาดุกยักษ์เผือกด้วยตัวใหญ่มากนะครับปีนี้น้ำดีน้ำหลากปลาเยอะหลายพื้นที่ก็น้ำท่วมนะฮะช่วงนี้แถวสุรินทร์ก็แถวซีคอร์ทภูมิเนี่ยก็น้ำท่วมเกือบ 2-3 หมื่นไร่นะครับเนี่ยนาข้าวชาวบ้านก็เสียหายไปเยอะเลยแถวไหนมีที่ลุ่มต่ำนะครับก็โอ้โหลุมเมียวฝนดีจริงๆอันที่จริงมันแล้งมาหลายปีนะครับเพิ่งมาตกดีปีนี้นะครับอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงๆอ่ะแบบตกใจเลยเนี่ยไม่กล้ากินตัวใหญ่มากดูปลาดุกนาสิครับตัวเล็กเท่านี้เล็กอันนี้มันปลาดุกยักษ์เนี่ยปลาดุกยักษ์ลูกยักษ์ทั้งนั้นเลยเนี่ยได้3ตัวแล้วก็ปลาช่อนใหญ่ปลาคอใหญ่2ตัวนะครับปลาไม่ค่อยอ้วนนะครับเนี่ยเพราะว่ามันน้ำใหม่มันเพิ่งมาก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเราครับได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมต่อไปนะครับสมอรกุลแมวบางปนกรุบกรุบเรือเคลียบัตร